ข้ามชุดลงไม่ตีหัวแต้มชุดลงแต้มชุดลงลูกคะแนนหยุดเวลาเป็นระเบียบมันพร้อมเราหรือยังมีเวลาการฟาวเวลาไหนตั้งเวลาใหม่เปลี่ยนตัวขอร้านนอกเรียกนักกีฬาขอเวลานอกให้เวลานอกครับให้เวลานอกคือสั่งกันมองในสนามบ้ากูเป็นทำอะไรอ่ะการเคลื่อนที่การเลี้ยงบอลผิดกติกาว้าวคุณไม่เท่าไหร่ไอ้บ้างเลยจ้าชี้ดิชี้คุณมาชี้ได้มือดิแล้วสามวิมึงไม่เห็นเลยไม่เข้าไปวัน5 วิแล้วก็ชี้ทำได้8 วิเอาไปมั่วเลยเนี่ยต้องหลักเกียร์ดิคนนี้ก่อนไปด้วยเจตนาเตะบอลยีเท้านะครับผมคุณวันออกและเหนือทิศทางนุ่มยืดวิธีการฟาวล์กับโต๊ะบันทึกคะแนนหมายเลข 4เลย 5มีถามว่าทำไมเรารีบทำไปเลยตอนนี้ถูกเนาะก็เลข 7ไม่เห็นหน้าผมเลยยินหน่อยถึง15เอาแค่เลยไม่เราที่เราไม่เราเกียร์นี้เดี๋ยวไม่ตลอด
วิธีการฟาวล์ใช้มือใช้มือปิดระเบียบเชื่อมด้วยประการไฟลุกหรือไฟรับเรียงศอกคนละทางดึงผลักหรือชนการชนโดยผู้เล่นที่มีบอลทีนาทีน้อยแต่ภาพของเราทำให้หมดจบคลิปอะบูทำจบคลิปฟาวคู่ฟาวเทคนิคก็ผิดนิสัยนักกีฬาความเสียสิทธิ์บอกไม่ได้เลยจำนวนครั้งการโยนโทษ1 ครั้งแล้ว1 นิ้วโทษ2 ครั้งแล้ว2 นิ้วไปอะไรกันเนี่ยโทษ3 ครั้งลบ3 นิ้วหลังการฟาวล์ไม่ได้โยนโทษชี้นิ้วชี้มันไปเลยหลังจากการฟาวล์โดยทีมครอบครองบอลกำหมัดแขนขวาขนาดกับเส้นโอสัญญาณการโยนโทษกรรมการคนที่1โยน1 ครั้งกรรมการคนที่1โยน2 ครั้งใช่ครับไก่ตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จเลยแล้วของกูอะเสร็จไหมกรรมการคนที่1โยน3 ครั้งพอไหมสัญญาณนอกเขต3 วินาทีกรรมการคนที่1โยน1 ครั้งกรรมการคนที่2โยน2 ครั้งกรรมการคนที่2โยน3 ครั้งขอจบการนำเสนอไปเท่านี้ครับขอบคุณครับ